ผู้สำเร็จท่านก็บำเพ็ญอิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาท่านเหล่านั้นนิยมบำเพ็ญเพียรเพื่อที่จะให้มีอายุขัยยืนยาวคือถ้ามีอายุขัยยืนยาวนะจะดีตรงที่เราไม่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดท่านเหล่านั้นในคนในยุคก่อนสมัยก่อนที่อธิษฐานให้มีชีวิตเป็นอมตะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายก็เชื่อกันว่าน่าจะมีชีวิตอมตะก็คือนั่นแหละฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาเป็นธาตุแห่งความสำเร็จเป็นธาตุเป็นดวงแห่งความสำเร็จที่จะบังเกิดขึ้นเพราะว่าอิทธิบาทก็แปลว่าสำเร็จเหมือนกันทำที่จะทำให้สำเร็จได้ก็โดยอิทธิบาทคือถ้าอธิบายความหมายทั่วไปก็คือเราจะทำการทำงานประกอบธุรกิจสิ่งใดเราก็ต้องอาศัยอิทธิบาทคือความพอใจความขยันหมั่นเพียรนี้เป็นเบื้องต้นของอิทธิบาทแต่เบื้องปลายความหมายที่ลึกซึ้งเข้าไปคือเป็นธาตุสำเร็จเป็นธาตุสำเร็จธาตุของเราเป็นธาตุสำเร็จจึงได้ชื่อว่าอิทธิฤทธิ์อิทธิปาฏิหาริย์ความสำเร็จเกิดขึ้นบุญขอให้เรามีโอกาสได้ทำบ่อยๆเราก็ได้บุญบ่อยๆเหมือนกับน้ำฝนที่มันตกลงมาย่อมให้ภาชนะที่รองรับน้ำมันเต็มได้ชั้นใดบุญที่เราทำบ่อยๆก็จะเต็มเปี่ยมจากกำลังบุญที่เราทำบ่อยๆฉะนั้นก็อธิษฐานให้ได้มีอายุขัยยืนยาวสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์อย่าเจ็บป่วยอย่าไข้เพราะการเจ็บป่วยไข้นี่มันทรมานจากสังขารร่างกายคือมันเจ็บป่วยอยู่ในตัวของเรามันทรมานก็อธิษฐานให้ธาตุขันธ์ของเราเป็นธาตุสำเร็จจะได้ไม่เจอความทุกข์จากสังขารร่างกายก็ขอความปรารถนาเป็นผู้ที่มีอายุขัยยืนยาวจงบังเกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลาย